เคยสังเกตไหมคะว่าทุกวันเราพูดกันติดปากว่าวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง แต่พอไปอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าโลกหมุนรอบตัวเองจริงๆ แค่ 23 ชั่วโมง 56 นาที เอ้า แล้วอีก 4 นาทีที่หายไปทุกวันมันหายไปไหนคะ ใช่ครับฟังดูเหมือนนาฬิกาเราช้าไปทุกวันเลยเนอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดของนาฬิกาเลยครับเพราะโลกเรากำลังเล่นกลอยู่เรากำลังใช้เวลา2ระบบที่เดินพร้อมกันโดยไม่รู้ตัวเวลา 2 ระบบหมายถึงยังไงคะ งงเลย หมายถึงวันของดวงดาวกับวันของดวงอาทิตย์ครับอันหนึ่งคือเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองครบ1รอบจริงๆ23 ชั่วโมง 56 นาทีแต่อีกอันคือเวลาที่พระอาทิตย์กลับมาที่จุดเดิมบนฟ้า24 ชั่วโมงและทั้งสองแบบถูกต้องทั้งคู่เอ้าสรุปวันหนึ่งมี2ความจริงเหรอคะ งั้นเรามาไขปริศนาโลกหมุนฟรี4 นาทีต่อวันกันดีกว่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้ว2 นาฬิกาหมายถึงอะไรคะ นาฬิกาแรกคือนาฬิกาของมนุษย์หรือที่เราเรียกว่าวันสุริยคติโซลาร์เดย์วัดจากช่วงที่ดวงอาทิตย์กลับมาอยู่จุดเดิมบนท้องฟ้าเหมือนเราดูเที่ยงวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้รวมๆแล้วเฉลี่ย24 ชั่วโมงพอดีครับส่วนอีกนาฬิกาคือนาฬิกาของจักรวาลหรือวันดาราคติ Sidereal Day วัดจากการหมุนของโลก1รอบเทียบกับดวงดาวที่อยู่ไกลๆซึ่งใช้เวลาแค่ 23 ชั่วโมง 56 นาที 4 วินาทีเท่านั้นแปลว่าถ้าเราดูดาวดวงเดิมทุกคืนจะเห็นว่ามันจะขึ้นเร็วขึ้นวันละ4 นาทีเพราะโลกหมุนครบ360 องศาไปแล้วแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันกลับมาที่เดิมต้องหมุนเพิ่มอีกนิดเพื่อให้พระอาทิตย์อยู่จุดเดิมบนฟ้า งั้นโลกก็เหมือนคนหมุนคอครบ1รอบแล้วต้องขยับเพิ่มอีกนิดเพื่อหันมามองพระอาทิตย์ให้ตรงใช่ไหมคะเป๊ะเลยครับโลกทั้งหมุนรอบตัวเองและเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์พร้อมกันพอหมุนครบ360 องศาโลกมันก็เคลื่อนไปข้างหน้าในวงโคจรนิดนึงทำให้ต้องหมุนต่ออีกประมาณ1 องศาเพื่อให้พระอาทิตย์กลับมาที่จุดเดิมและนั่นแหละคือ4 นาทีที่หายไปทุกวันหมุนชดเชยแบบนี้ทุกวัน365 วันรวมปีหนึ่งมันก็จะเกิน24 ชั่วโมงพอดีโลกเลยหมุนจริงๆ366 รอบต่อปีแต่เราเห็นแค่355 พระอาทิตย์ใช่ไหมคะถูกต้องครับโลกหมุนฟรีอีก1 รอบทุกปีเลยนะ แล้วใครเป็นคนกำหนดให้1 วันมี24 ชั่วโมงคะทำไมไม่10หรือ100ไปเลยคำถามดีมากครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปถึงอียิปต์โบราณเมื่อกว่า 3,000 ปีก่อนชาวอียิปต์ใช้นาฬิกาแดดแบ่งกลางวันออกเป็น12 ส่วนจากเงาของเสาพอตกกลางคืนเขาก็ดูดาวดีแคนกลุ่มดาว12 ชุดที่ทยอยขึ้นในแต่ละช่วงของคืนรวมกันได้12 ชั่วโมงกลางวันบวก12 ชั่วโมงกลางคืนเท่ากับ24 ชั่วโมงพอดีโอ้โห สรุป 24 ชั่วโมงไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่เป็นดีไซน์ของอารยธรรมเลยสิคะ คนโบราณเลือกเลข 12 เพราะมันหารลงตัวง่าย แบ่งครึ่ง แบ่ง 3 ได้หมด ใช่ครับแล้วชาวบาบิโลนในเมโสโปเตเมียก็สานต่อใช้ระบบเลขฐาน60 Sexagesimal System เพราะ60หารได้หลายตัวมากเลยได้ต่อยอดเป็น1 ชั่วโมงเท่ากับ60 นาที1 นาทีเท่ากับ60 วินาทีที่เราใช้จนทุกวันนี้แปลว่าเวลาที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน คือมรดกจากอียิปต์และบาบิโลนที่ยังอยู่กับเรามากกว่า 3,000 ปี ถูกต้องเลยครับมันคือเทคโนโลยีสังคมที่ออกแบบให้คนใช้สะดวกไม่ได้เกิดจากฟิสิกส์โดยตรงแล้วระบบเวลาแบบ 24 ชั่วโมงนี้ถูกใช้ตั้งแต่นั้นเลยไหมคะย้ำครับมันพัฒนาเรื่อยๆพอถึงยุคกรีกนักดาราศาสตร์ชื่อฮิปพาคัสก็เสนอให้ใช้ชั่วโมงที่ยาวเท่ากันทุกฤดูเพื่อแก้ปัญหาว่าชั่วโมงของอียิปต์ยาวไม่เท่ากันในฤดูร้อนกับฤดูหนาวหลังจากนั้นโลกก็เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมต้องมีเวลาที่เท่ากันทั่วโลกเพื่อให้รถไฟและการค้าเดินได้เลยกำหนดกรีนิชเป็นศูนย์เวลาในปี 1884 เกิดระบบ GMT และต่อมาคือ UT Universal Time ครับแล้วทำไมถึงต้องมีเวลาอะตอมอีกล่ะคะ
เพราะแม้แต่โลกเองก็หมุนไม่คงที่ครับแรงเสียดทานของกระแสน้ำกับแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ทำให้โลกหมุนช้าลงนิดทุกปีเพราะเทคโนโลยีก้าวหน้าเราสร้างนาฬิกาอะตอมซีเซียมที่แม่นยำจนคลาดเคลื่อนไม่ถึง1 วินาทีในหลายล้านปีนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์มนุษย์เริ่มวัดความไม่สมบูรณ์ของโลกด้วยนาฬิกาของตัวเอง โอ้โห ฟังดูเหมือนเราสร้างสิ่งที่เที่ยงตรงกว่าธรรมชาติเลยนะคะ ใช่เลยครับจากเดิมที่เราปรับนาฬิกาให้ตรงกับโลกตอนนี้กลับกันเราต้องปรับเวลาโลกให้ตรงกับนาฬิกาอะตอมแทนและนั่นคือที่มาของระบบ UTC ที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเวลาที่โลกหมุนไม่คงที่นี่มันส่งผลยังไงกับชีวิตเราบ้างคะ ส่งผลเยอะเลยครับเพราะนาฬิกาอะตอมเดินเป๊ะแต่โลกหมุนช้ากว่าเล็กน้อยพอเวลาทั้งสองต่างกันเกิน 0.9 วินาทีนักดาราศาสตร์จะเพิ่มอธิวินาที Leap Second เข้าไปในระบบเวลา UTC โดยจะใส่เพิ่มในนาทีสุดท้ายของวันที่ 30 มิถุนาหรือ 31 ธันวาทำให้เวลาจะกระโดดจาก 23 นาฬิกา 59 นาที 59 จนขึ้น 23 นาฬิกา 59 60 ก่อนจะขึ้นวันใหม่ โอ้ย23 59 60 จริงๆเหรอคะ จริงครับแต่ปัญหาคือระบบคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกแบบมาให้มีวินาทีที่ 61พอมีอธิวินาทีเพิ่มเข้ามาระบบใหญ่ๆอย่าง Reddit LinkedIn หรือแม้แต่สายการบิน Qantas เคยล่มพร้อมกันทั้งโลกเลยทีเดียว โอ้ยโลกดิจิทัลแพ้ธรรมชาติแค่1 วินาที แล้วทำยังไงดีล่ะคะ ล่าสุดประชุมใหญ่ขององค์กรช่างตวงวัด CGPM ตัดสินใจแล้วว่าภายในปี 2035 จะยกเลิกการเพิ่มอธิวินาที เพื่อให้เวลามนุษย์เดินต่อเนื่องไม่สะดุด ถึงจะค่อยๆ แยกออกจากเวลาการหมุนของโลกจริงๆ ก็ตาม งั้นต่อไปเที่ยงวันบนนาฬิกาเราอาจไม่ใช่ตอนที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงหัวจริงๆ อีกต่อไป ใช่ครับ เพราะโลกดิจิทัลเลือกความเสถียรมากกว่าความเที่ยงตรงของจักรวาล สรุปสุดท้ายเลยนะคะ โลกหมุน 24 ชั่วโมง จริงไหมคะ คำตอบคือจริงทั้งคู่แต่คนละมุมมอง ถ้าถามนักฟิสิกส์โลกหมุนรอบตัวเองจริงๆ ใช้เวลา 23 ชั่วโมง 56 นาที 4 วินาที ถ้าถามมนุษย์ที่อยู่บนโลก 1 วันของเราคือ 24 ชั่วโมงพอดี นี่คือ 2 นาฬิกาที่เดินคู่กัน นาฬิกาแห่งฟิสิกส์กับนาฬิกาแห่งสังคม เวลาหนึ่งบอกความจริงของจักรวาล แต่อีกเวลาหนึ่งบอกความจริงของชีวิตเรา และถ้าคิดดีๆ เวลาทั้งหมดนี้ก็คือผลงานศิลปะของมนุษย์ที่พยายามจะให้จังหวะชีวิตสอดคล้องกับการหมุนของโลก แม้โลกจะหมุนไม่ตรงเป๊ะ แต่เราก็ยังหาวิธีนับเวลาให้มันงดงามและใช้ได้เสมอ สุดท้ายแล้ว 24 ชั่วโมงไม่ได้โกหกใครเลยค่ะ มันแค่สะท้อนว่าเวลาของเรามีทั้งฟิสิกส์และความรู้สึกอยู่ในนั้น พร้อมๆกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ